ำอย่างไรจึงจะรู้ทันความคิดธรรมะในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำอย่างไรจึงจะรู้ทันความคิดเพราะในชีวิตประจำวันของเรานั้นความคิดมันเกิดขึ้นตลอดเวลาบางครั้งเราคิดดีบางครั้งเราคิดร้ายบางครั้งคิดเพลินจนไม่รู้ตัวว่ากำลังคิดและสุดท้ายเราก็กลายเป็นทาสของความคิดโดยไม่รู้ตัวช่วงที่1ความคิดคือธรรมชาติความคิดมันไม่ผิดครับที่เราจะคิดเพราะความคิดเป็นธรรมชาติของจิตจิตเป็นธาตุรู้ส่วนความคิดเป็นอาการของจิตที่เคลื่อนไหวเหมือนผืนน้ำที่สะอาดนิ่งพอมีลมพัดมาก็เกิดระลอกคลื่นคลื่นไม่ใช่น้ำแต่เกิดจากน้ำฉันใดความคิดก็เกิดจากจิตฉันนั้นแต่ปัญหาคือเราไปยึดถือความคิดว่าเป็นเราเป็นของเราจึงทุกข์กับความคิดเมื่อคิดดีก็หลงสุขเมื่อคิดร้ายก็หลงทุกข์เมื่อตราบใดที่ยังหลงเชื่อว่าความคิดคือเราก็ยังไม่รู้จักธรรมชาติของจิตที่แท้จริงช่วงที่2ทำไมเราจึงหลงความคิดคนส่วนใหญ่หลงความคิดเพราะขาดสติรู้เท่าทันปัจจุบันขณะเราคิดโดยอัตโนมัติพอความคิดหนึ่งเกิดก็มีอีกความคิดหนึ่งตามมาเหมือนเราถูกดูดเข้าไปในกระแสความคิดอย่างต่อเนื่องคิดเรื่องงานไม่จบคิดเรื่องคนคิดเรื่องอดีตอนาคตทั้งวันทั้งคืนจนใจไม่เคยได้พักเลยการหลงไปกับความคิดนั่นแหละคือสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ในใจเพราะเราหยุดไม่ได้ปล่อยไม่เป็นคิดแล้วเชื่อคิดแล้วกลัวคิดแล้วเศร้าทั้งหมดนี้เพราะขาดการเห็นความคิดในขณะที่มันกำลังเกิดช่วงที่3จะวางความคิดอย่างไรพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างชัดเจนว่าสติเท่านั้นที่จะทำให้เรารู้ทันความคิดได้การวางความคิดไม่ใช่การพยายามหยุดคิดเพราะยิ่งเราพยายามหยุดมันจะยิ่งคิดมากขึ้นแต่คือการรู้ว่ากำลังคิดแล้วไม่เข้าไปเป็นผู้คิดเริ่มต้นง่ายๆจากการฝึกสติให้รู้สึกตัวในปัจจุบันขณะในชีวิตประจำวันเมื่อรู้สึกตัวเช่นขณะเดินก็รู้ว่าเดินขณะยกมือก็รู้ว่ายกมือขณะหายใจก็รู้ว่าหายใจนี่คือการฝึกให้สติอยู่กับปัจจุบันเมื่อสติแข็งแรงขึ้นใจเราจะไวขึ้นพอความคิดเริ่มเกิดเราจะรู้ได้ทันทีว่ามีความคิดเกิดขึ้นเพียงแค่รู้เท่านั้นไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องต่อความคิดรู้แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันช่วงที่4เมื่อรู้ทันได้จิตจะเปลี่ยนอย่างไรเมื่อเราฝึกจนรู้ทันความคิดได้จริงๆเราจะเริ่มเห็นว่าความคิดมันเกิดขึ้นเองดับไปเองมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเลยตอนนั้นจิตจะเริ่มวางได้โดยธรรมชาติไม่ใช่การบังคับให้วางแต่มันวางเพราะเห็นตามจริงเห็นว่าทุกความคิดเป็นเพียงอาการของจิตที่เกิดขึ้นแล้วดับไปจิตจะเริ่มสงบไม่ใช่สงบแบบไม่มีความคิดแต่สงบเพราะไม่หลงในความคิดเหมือนคนยืนดูเมฆเคลื่อนผ่านฟ้าไม่ต้องไปจับเมฆไม่ต้องไล่เมฆแค่รู้ว่ามีเมฆผ่านแล้วมันก็ผ่านไปเองช่วงที่5วิธีปฏิบัติในชีวิตจริงถ้าจะเริ่มฝึกจริงๆให้ลองทำแบบนี้ครับ 1. ทุกเช้าหลังตื่นนอนหายใจเข้าลึกๆแล้วรู้ตัวแค่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังหายใจอยู่ 2. ระหว่างวันเมื่อรู้สึกว่าคิดมากให้หยุดสักครู่แล้วรู้ว่านี่คือความคิดไม่ใช่เรา 3. ก่อนนอนให้ทบทวนว่าวันนี้เรามีสติรู้ทันความคิดได้กี่ครั้งไม่ต้องตำหนิตัวเองแค่รู้เท่านั้นทำบ่อยๆจิตจะเริ่มจำได้สติจะไวขึ้นและสุดท้ายเราจะรู้ทันความคิดได้โดยธรรมชาติไม่ต้องเพ่งไม่ต้องบังคับแค่มีความรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะดังนั้นการรู้ทันความคิดไม่ใช่เรื่องไกลตัวมันเริ่มจากการกลับมาอยู่กับตัวเองในแต่ละขณะรู้ว่าคิดแล้วไม่เข้าไปเป็นผู้คิดรู้ว่าอารมณ์เกิดแล้วไม่เข้าไปเป็นอารมณ์เมื่อเราฝึกจนเห็นบ่อยๆเราจะเข้าใจตามความจริงว่าความคิดไม่ใช่เราจิตรู้ต่างหากคือของจริงเมื่อเห็นอย่างนี้จิตจะเป็นอิสระจากความคิดไม่ว่าความคิดดีหรือร้ายก็ไม่อาจครอบงำเราได้อีกต่อไปและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความหลุดพ้นไม่ต้องหนีโลกไม่ต้องหยุดคิดแค่รู้เท่าทันและไม่หลงเข้าไปเป็น
ขอให้ธรรมะนี้เป็นแสงนำทางให้ทุกท่านได้ฝึกสติ เห็นความคิด เห็นจิต และได้พบความสงบภายในที่แท้จริงของชีวิต ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ